โอเคเรามาต่อกันเลยนะครับอันนี้เป็นเอพิโซดที่4นะครับเราพูดถึงความเปลี่ยนแปลงของ physical finding โดยละเอียดในเอพิโซดที่3นะครับคราวนี้เราจะเอาวิชาที่ได้จากเอพิโซดที่3มาพูดคุยกันในประเด็นของ valvular disease ที่ทำให้เกิด systolic murmur ก่อนนะฮะซึ่ง systolic murmur ที่ผมจะพูดถึงก็เป็นของยอดฮิตที่เจอบ่อยมากนะครับถ้าเกิดไปถามนักศึกษาแพทย์ที่สอนกันส่วนใหญ่ก็ตรวจเจออยู่2โรคนี้แหละฮะก็คือ aortic valve disease กับ mitral valve disease อันแรกก็คือ aortic stenosis นะฮะเรามาลองค่อยๆทำความเข้าใจนะครับหลังจากนี้เนี่ยผมจะพูดถึง aortic disease mitral disease ที่ตีบและรั่วนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็จะมี4โรคที่พูดถึงนะครับแล้วก็ทุกอันเนี่ยผมจะอธิบายด้วย core finding คำอธิบาย5อันนี้ก็คือการเกิด pulse การเกิด AF การเกิด apex phase apex มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างเฟสของ murmur อยู่เฟสไหนเจอตรงไหนแล้วก็ radiation เป็นยังไงซึ่งผมจะพยายามวาดให้เห็นว่าทุกอย่างมันอธิบายด้วยการไหลเวียนของเลือดอย่างไรบ้างนะฮะซึ่ง handout ของทุกท่านเนี่ยก็จะมีสไลด์ว่างๆอยู่สไลด์หนึ่งสำหรับคนที่อยากจะลองเขียนคิดตามนะฮะแล้วก็ผมก็จะมีเฉลยตามหลังจากนั้นก็ลองดูนะฮะลองคิดตามดูaortic stenosis ก่อนนะฮะ aortic stenosis เนี่ยเป็นอย่างนี้ฮะ aortic valve อยู่ตรงไหนนะฮะตรงนี้เนาะซึ่งอยู่ระหว่าง left ventricle กับ aorta เป็นทางออกของเลือดจาก left ventricle ไป aorta นะฮะเวลา left ventricle บีบตัวเนี่ยก็ต้องผ่าน aortic valve ก่อนแล้วถ้า aortic valve มีความตีบก็จะทำให้เลือดเนี่ยมันถูกกรองไปถูกไหมฮะเพราะว่าเลือดมันอาจจะออกมายากขึ้นสิ่งที่ผมพูดนี่อาจจะน่าจะหมายถึงกรณีที่คลาสสิกนะฮะถ้าเกิดเป็น aortic stenosis ที่อาจจะไม่รุนแรงสักเท่าไหร่อาจจะไม่ได้เจอไซน์ครบนะฮะแต่ถ้าเกิดซีเวียก็น่าจะเจอไซน์ครบต่อไปนี้ที่ผมจะพูดนะฮะรวมถึงวาล์วอื่นๆด้วยนะครับทีนี้ pulse เนี่ยก็จากไดอะแกรมนี้ก็จะเห็นว่า pulse เขาก็ถ้าเกิดจ๋าๆก็น่าจะเล็กลงใช่ไหมฮะก็คือ pulse มีขนาดเบาลงแล้วก็คำได้เบาลงการเกิด atrial fibrillation ก็ขึ้นกับการรบกวนเอเทรียมใช่ไหมฮะซึ่งอย่างที่บอกว่า aortic valve เนี่ยมีผลกับ aorta แล้วก็ ventricle เป็นหลักมันไม่ได้มาโดนเอเทรียมโดยตรงเพราะฉะนั้น atrial fibrillation เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เกิดจากตัวโรคนี้โดยตรงแต่ว่า atrial fibrillation นี่เจอในคนสูงอายุเยอะอยู่แล้วนะฮะบางทีก็เราก็จะเจอคนไข้ AS มี AF ได้บ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้เกิดจากตัว atrial fibrillation โดยตรงสักเท่าไหร่จาก aortic stenosis โดยตรงโทษฮะ Apex นะฮะด้วยความที่ Apex หรือ Ventricle เนี่ยต้องบีบสู้กับ Aortic Valve ที่สมมติว่าแข็งปักเลยนะฮะเรามี Aortic Valve แข็งปักอยู่อันหนึ่งนะฮะแบบออกไม่ได้เลยนะครับเพราะนั้น Ventricle เนี่ยก็ต้องบีบตัวหนาขึ้นเรื่อยๆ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 นะฮะซึ่งก็จะทำให้เกิด apical heaving นะครับ AS แบบคลาสสิกที่ยังเป็นช่วงที่ล่ำๆอยู่ก็จะเจอ apex heaving นะฮะ murmur นะฮะก็คิดตามครับว่า aortic valve เนี่ยมันพยายามจะเปิดในช่วง systole ใช่ไหมฮะเป็นช่วงที่ ventricle พยายามจะบีบตัวแล้วก็ส่งเลือดออกไปถ้าเสียงที่เกิดจาก aortic stenosis ก็เป็นเสียงที่เกิดตอนที่มันพยายามจะเปิดแต่มันเปิดไม่ได้เพราะฉะนั้น murmur ก็จะเกิดเป็น systolic murmur นะครับโดยที่ area ก็จะเป็น aortic area นะครับซึ่งตำราก็จะอยู่ที่ right upper sternal border แต่จริงๆแล้วมันสามารถข้ามมาถึง left upper sternal border ได้เลยนะฮะส่วน radiation ครับอันนี้จะมันนิดนึงนะฮะผมขออธิบายเรื่อง radiation พักไว้ก่อนนิดนึงนะฮะทีนี้ไซน์ของ severe AS เนี่ยก็ผมจะขออธิบายสั้นๆว่า AS เนี่ยมันมีไซน์อยู่3-4ไซน์นะครับแต่ไซน์ที่เราใช้บ่อยเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่า pulsus parvus et tardus นะฮะหมายถึงเป็น pulse ที่เบาแล้วก็ขึ้นมาช้าด้วยเพราะว่าเหมือนกับว่า pulse มันกว่าจะเอาชนะการเปิดของ aortic valve ได้เนี่ยมันใช้เวลาสักนิดนึงทำให้ pulse ขึ้นมาช้าบางคนเนี่ยมีไซน์ที่2เรียกว่า epicocarotid delay ภาวะไซน์เนี้ยจะต้องใช้การตรวจคำ apex แล้วก็คำ pulse ไปด้วยในเวลาเดียวกันที่จะใช้2มือนะครับคือมือหนึ่งคำ apex มือหนึ่งคำ pulse เพื่อที่จะ detect ว่าตอนที่ apex บีบตัวแล้วเนี่ยถ้าเกิดมี obstruction รุนแรงอยู่ระหว่างนั้นเนี่ยการเกิด pulse มันจะใช้เวลาช้าสักนิดหนึ่งทำให้คำ pulse กับ apex ได้ไม่พร้อมกันทำให้คำ pulse ได้ที่ apex ได้สักพักหนึ่งแล้ว pulse ที่คอถึงจะตามมา apex ได้นิดหนึ่งแล้ว pulse ที่คอก็ตามมานี่คือ classic epicocarotid delay นะฮะอีกไซน์หนึ่งก็คือ diminish A2 หรือว่า single S2 นะครับซึ่งอธิบายจากว่าเสียง2นี่เป็นเสียงปิดของ
valve aortic กับ pulmonic นะฮะแล้วถ้าเกิด aortic valve stenosis มัน severe มากเนี่ยการเปิดของมันก็เปิดยากมากทำให้เสียงสองซึ่งเกิดจากการปิดของมันเนี่ยก็ไม่สามารถปิดได้เพราะว่ามันแง้มๆเหมือนมันแง้มๆอยู่ฮะการจะปิดให้ดังได้ก็ต้องเปิดให้กว้างได้ก่อนถ้าเกิดเปิดได้นิดเดียวการปิดก็จะไม่มีเสียงสักเท่าไหร่ทำให้เสียงสองเนี่ยมันเบาลงเสียงก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะสองเมอร์เมอร์เนี่ยจะอยู่ระหว่างเสียงหนึ่งกับเสียงสองนะฮะเป็นเสียงที่ค่อยๆดังขึ้นลักษณะที่เรียกว่า systolic ejection murmur หรือบางคนเรียกว่า crescendo decrescendo murmur นะฮะแต่ละคนที่หลับตาฟังแล้วก็หรือว่าฟังในสไลด์นี้อยู่ก็คงจะงงๆว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นอยู่หลังเสียงหนึ่งหรือหลังเสียงสองซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาของการฟังโดยที่เราไม่ได้คำเพาหรือว่าเอเพ็กนะครับทำให้เราแยกยากพอสมควรว่าอันไหนคือเสียงหนึ่งเสียงสองแล้วก็แยกยากว่าอันนี้คือ systolic หรือ diastolic murmur นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาตรวจร่างกายคนไข้ก็แนะนำอย่างยิ่งว่าถ้าเกิดคิดจะฟัง murmur ก็ควรจะมีมือหนึ่งที่คำเพาคนไข้ไว้ด้วยถ้าให้ดีก็เป็น carotid pulse หรือว่า apex นะฮะเพื่อที่จะให้เฟสตรงกันที่สุดส่วน radiation เนี่ยการทำความเข้าใจจะต้องคิดตามว่าเลือดเนี่ยมันเดินทางยังไงนะฮะเอาจากการเดินทางของเลือดนะฮะคือ aortic stenosis คือเลือดวิ่งไหลออกจาก aortic valve นะฮะซึ่งเลือดที่ไหลออกจาก aortic valve นี่คิดสภาพเหมือนตอนที่เรารดน้ำต้นไม้ฉีดสายยางแล้วก็เอามือนิ้วกดหัวสายยางไว้นะฮะเลือดน้ำก็จะวิ่งปี๊ดออกไปด้วยความรวดเร็วนะฮะเสียงก็เดินทางไปตามน้ำหรือเลือดที่วิ่งออกไปเร็วอย่างนั้นแหละฮะทีนี้เวลาวิ่งออกไปเร็วเนี่ยมันก็จะวิ่งไปตามบรานช์ของมันด้วยนะฮะทำให้เลือดเนี่ยวิ่งขึ้นไปตาม neck vessel เพราะว่า aorta เนี่ยมันมี neck vessel มันมี great branch อยู่3 branch นะฮะทำให้เสียงเนี่ยเดินทางขึ้นไปที่คอได้ด้วยทำให้เสียงของ aortic stenosis จะฟังได้ไม่ใช่แค่ตรงนี้ครับแต่ว่าจะฟังขึ้นไปได้ถึงคอเลยอันนี้คือปรากฏการณ์แรกส่วนปรากฏการณ์ที่2ก็คือ aorta กับ ventricle จริงๆมันก็เป็นท่อน้ำท่อเดียวกันที่มี aortic valve อยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นเสียงที่เกิดขึ้นในของไหลเนี่ยมันสามารถเดินทางลงมาในแชมเบอร์ที่อยู่ติดกันได้นะครับเพราะฉะนั้นทำให้ aortic stenosis เนี่ยสามารถได้ยินเป็น systolic murmur ที่ apex ได้ด้วยนะฮะที่เรียกว่า Gallaudet phenomenon นะฮะทำให้Gallaudet phenomenon เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่หลอกผมแล้วก็น้องๆ resident มานักต่อนนักแล้วนะครับว่าโอ้ได้ยิน systolic murmur ที่ apex นะฮะคิดว่าเป็น mitral regurgitation คิดตรงไปตรงมาอาจจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ systolic murmur ที่ apex ตอน systole ที่ apex mitral area แปลว่า mitral ต้องพยายามปิดถ้าได้ยินแปลว่า mitral ต้องรั่วแน่ๆเลยปรากฏว่าผิดมหันต์นะครับมันเป็นเสียงของ aortic stenosis ที่ radiate ลงมานะฮะก็คอยเตือนไว้ว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้แล้วก็อย่าลืมเช็คด้วยเขาเป็น ES หรือเปล่าทางที่ดีก็คือฟังคอด้วยนะครับว่ามันมี radiation ขึ้นที่คอหรือเปล่าแต่ส่วน systolic bruit ที่ได้ยินที่คอเนี่ยก็อาจจะเกิดจาก carotid vascular bruit ได้นะครับแต่ว่าก็ของตรงก็คือเจอไม่บ่อยเท่าไหร่นะฮะอาจจะต้องแยกด้วยกันว่าถ้าฟังเสียงได้ยินที่คอแล้วก็มาฟังด้วยว่า aortic area มีเสียงหรือเปล่าเพื่อเอาให้แน่ใจว่ามันเป็นโรคของแถว carotid หรือว่าเป็นโรคเสียงโรคของ aortic stenosis ที่เสียงเดินทางขึ้นไปนะฮะแล้วเข้าเนื้อหาพอตัดอารมณ์นิดนึงนะฮะอันนี้เป็น pathology ของ aortic valve cross section หลายคนที่ผ่ากรอสมาจะเคยเห็นสิ่งนี้นะฮะก็คือเป็น dry leaflet aortic valve แล้วก็แผ่นบางๆนะฮะแต่ most common ของ aortic stenosis ก็จะเกิด calcification ถ้าใครเคยเจอคนไข้มาบ้างก็จะเห็นว่า aortic stenosis ส่วนใหญ่อายุ60-70 ปีขึ้นไปใช่ไหมฮะก็ picture เขาจะเป็นอย่างนี้ฮะก็คือมี nodular calcification ไปพอกอยู่แต่ถ้าเกิดที่อายุน้อยกว่านั้นก็มักจะเป็น setting ที่เขามี aortic valve malformation เป็น bicuspid aortic valve ทำให้ aortic stenosis เกิดขึ้นเร็วกว่าปกตินะฮะผมอธิบายเรื่อง aortic stenosis ไปแล้วว่าเป็น systolic murmur นะเพราะว่ามันเกิดขึ้นตอนวาล์วพยายามจะเปิดตอน systolic phase แล้วเลือดก็จะเดินทางขึ้นคอทำให้มี ejection murmur ที่คอด้วยนะครับเราไปถึง systolic murmur อีกอันหนึ่งแล้วเราจะแยกกันได้ยังไงล่ะก็คือ mitral regurgitation ใช่ไหมฮะเวลา systole aortic พยายามจะเปิด mitral พยายามจะปิดเสียงเกิดขึ้นเพราะวาล์วที่พยายามจะเปิดนั้นตีบหรือวาล์วที่ปิดนั้นกำลังรั่วอยู่ใช่ไหมครับอ่ะ mitral regurgitation ไปที่ pulse ก่อนเลยนะฮะก็อย่างที่ผมบอกไว้ว่า mitral disease เนี่ยจะไม่ได้มีผลกับ pulse quality เท่าไหร่นักเพราะว่า
ไม่ว่ามันจะตีบมันจะรั่วยังไงก็ตามมี ventricle คอยจัดการทับอยู่อีกชั้นหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้น pulse quality อาจจะไม่ค่อยได้ข้อมูลอะไรมากมายนักใน metal regurgitation แต่ถ้าดูเส้นทางเดินของเลือดใน metal regurgitation นะฮะอ่ะการเดินทางของเลือดผ่าน metal valve นี่มันเริ่มต้นอย่างนี้ฮะหนึ่งเลือดเข้ามาผ่าน Purely vein ก่อนนี่ลูกศรสีเขียวก็คือเลือดที่ฟอกแล้วเป็น oxygenated blood จากปอดที่เดินทางเข้ามาผ่าน Purely vein นะฮะแล้วก็เข้ามาใน atrium เสร็จแล้วก็เอเทียมเนี่ยในกรณีที่มี Metal Regurgitation เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเอเทียมเนี่ยต้องรับเลือด2ทางรับจากปอดก็ทางหนึ่งแล้วก็ตอนที่ Ventricle Systole เนี่ยเลือดก็จะรั่วผ่าน Metal Valve กลับขึ้นมาในเอเทียมทางหนึ่งแล้วพอเลือดรั่วกลับขึ้นมาเลือดจะไปไหนได้มันก็ต้องลงมาใหม่นั่นแหละฮะแล้วเสร็จแล้วพอตอนที่ Ventricle Diastole ก็จะสูบเลือดเหล่านี้ลงมาแล้วพอบีบตัวก็จะกลับขึ้นไปใหม่ จะเห็นว่า ventricle เนี่ยต้องรับเลือด2ทางโทษครับเอเทียมต้องรับเลือด2ทางรับจากพูลีเวนไม่พอต้องรับเลือดที่รั่วขึ้นมาจากไมโตวาผ่าน left ventricle ขึ้นมาด้วยแล้วเลือดเหล่านั้นก็จะลงไปอยู่ ventricle พอบีบทีก็ขึ้นมาใหม่ทำให้เอเทียมเนี่ยต้องรับโหลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพอเห็นคำว่า atrial dilatation สิ่งที่ตามมาก็คือ atrial fibrillation สามารถเกิดขึ้นได้อันนี้เป็นโมเดลหนึ่ง แต่โมเดลที่คลาสสิกกว่าคือ metal stenosis ซึ่งเราจะพูดถึงในเอพิโซดต่อไปนะฮะทีนี้ไปถึง Apex อย่างที่เราตั้งคำถามไปตอนแรกตกลง shift มาตำแหน่งเป็นยังไง shift ไม่ shift เป็น volume load หรือเป็น pressure load นะฮะเป็นแบบ shift และขนาดใหญ่ขึ้นหรือว่าตำแหน่งไม่ค่อย shift แต่ว่าเกิด heaving อันนี้เป็น volume load ใช่ไหมฮะเลือดที่บอกว่าเดินทางอยู่ระหว่าง left ventricle กับ atrium สุดท้ายก็ต้องลงมา left ventricle แล้วก็ ventricle ก็ต้องรับเลือดเยอะขึ้นเรื่อยๆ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 เหมือนกัน ก็จะทำให้ classic finding ของ mitral regurgitation ก็ต้องมีน่าจะมี apical shift แล้วก็ apex ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ mitral regurgitation ต้อง significant พอสมควรนะ mild mitral regurgitation อาจจะไม่เกิดแต่ถ้าเกิด moderate to severe น่าจะเกิดเฟสของ murmur ก็เลือดมันเดินทางผ่าน mitral valve ที่รั่ว mitral valve ที่รั่วจะเกิดเสียงก็คือต้องเป็นตอนที่มันพยายามจะปิด ก็คือตอนที่ ventricle บีบตัวแล้วเลือดก็ทะลุขึ้นไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น systolic murmur ที่เกิดที่ mitral area ก็อยู่ที่ apex นะครับเป็น apical systolic murmur ส่วน radiation เนี่ยขอเสนอด้วยฟิล์มเชส lateral นะฮะหลายคนอาจจะไม่เคยดูฟิล์มเชส lateral เท่าไหร่อาจจะไม่เคยชินนะฮะรูปซ้ายเนี่ยเป็นรูปฟิล์มเชส lateral ที่ไม่ได้มีเลเบลใดๆส่วนรูปขวาเนี่ยคือฟิล์มเดียวกันที่เลเบลกำกับนะฮะจะเห็นว่าการเรียงตัวของแชมเบอร์คนเราเนี่ยหน้าสุดคือ right ventricle นะฮะแล้วก็หลังสุดคือ left atrium จริงๆแล้วเวลาเราตรวจร่างกายหรือว่าดูทางด้านหน้าเนี่ยเราก็เลยไม่สามารถคำ left atrium ได้เลยนะครับเพราะจริงๆแล้วโดย anatomy ใน left atrium เป็น most posterior chamber นะครับอยู่หลังสุดเลยทีนี้ mitral regurgitation เนี่ยเกิดขึ้นตอนที่ mitral valve ก็ควรจะอยู่ตามแนวนี้ใช่ไหมฮะ metal regurgitation ก็คือสิ่งที่กั้นอยู่ระหว่าง ventricle กับ atrium เนี่ยรั่วเพราะนั้นตอน ventricle บีบตัวก็เลยทำให้เลือดเนี่ยวิ่งกลับย้อนขึ้นไปหา atrium ซึ่งอยู่ในแนวค่อนข้างหลังทำให้ทิศทางของเลือดเนี่ยเวลาเดินทางก็จะเดินทางเฉียงไปค่อนข้างทางด้านหลังนะครับเพราะนั้นมันจะเลือดมันจะเดินทางไปด้านหลังไปหา left atrium ทำให้เสียงก็ไปอยู่ค่อนข้างไปด้านหลังเป็นเหตุผลว่า metal regurgitation เลยเกิด murmur ที่ apex และ radiate ออกไปค่อนด้านหลังก็คือไปที่ axilla นะฮะก็เป็นพื้นที่ที่เราไม่น่าจะได้ยินอะไรอีกแล้วที่นอกจาก metal regurgitation แหละครับเพราะว่าถ้าฟังไปค่อนข้างไปด้านหลังมันเป็นพื้นที่ของ atrium เท่านั้นเองเลือดที่ขึ้น atrium ในช่วง systole ได้แปลว่า metal ก็น่าจะต้องรั่วนะฮะส่วนไซน์ของ severe MR เนี่ยก็ที่ผ่านมาเป็นแค่ไซน์ของ MR ทั่วไปแต่ถ้าเกิดจะบอกว่า severe เนี่ยก็จะมีไซน์บางอย่างที่ช่วยบอกลองคิดตามอย่างนี้นะฮะถ้า MR รั่วมากเลือดก็จะวิ่งขึ้นจาก left ventricle ขึ้นไป atrium แล้วมันก็จะไม่จบแค่นั้นครับมันก็จะล้นขึ้นไปตาม Purley vein แล้วก็ไปผ่านปอดจนไปถึง Purley artery นะครับทำให้เมื่อของไหลเดินทางไปถึงจุดหนึ่งปริมาณของไหลเยอะขึ้นสิ่งที่ตามมาคือ pressure ก็คือคนไข้ตรวจได้ไซน์ของภาวะที่เรียกว่า Purley hypertension นะฮะก็ถ้าเกิดใครเคยได้ยินมาบ้างก็คือตรวจได้เจอ loud P2 นะฮะแล้วก็ RV heaving parasternal heaving นะฮะส่วนไซน์อื่นๆก็คือเจอไซน์ของ LV dysfunction เพราะว่าความรั่วนี่มันเกิดซากอยู่ตรงนี้จน ventricle มันรับไม่ไหวแล้ว LV ก็เกิด dysfunction นะฮะอันนี้คือเสียงของ metal regurgitation นะฮะลองฟังดูนะฮะ
1 2 1 2 1จะเห็นว่าเสียงเนี่ยจะต่างกับเสียงของ aortic stenosis นะครับที่ metal regurgitation เนี่ยเสียงนี่เกิดตั้งแต่ต้นเลยไม่ได้ค่อยๆพีคขึ้นเหมือนกับ AS นะครับถ้าเทียบกันเสียงของ AS เนี่ยจะค่อยๆพีคขึ้นแล้วก็พีคลงอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็น MR เนี่ยเสียงมันจะเกิดเท่ากันตลอดเวลาไปเรื่อยๆเลยนะครับเรียกว่า pan systolic murmur นะครับแต่ถ้าใครกรอกลับไปกลับมาแล้วฟังดูก็ยังไม่แน่ใจว่ามันต่างกันยังไงก็ใจเย็นๆนะครับมันไม่ได้ใช้เป็นฟีเจอร์เดียวในการแยกโรคอย่างที่ผมบอกนะฮะเรามีอาวุธอื่นอีกมากมายเช่นดู radiation pattern ดูการเปลี่ยนแปลงของ chamber นะฮะเข้าเนื้อหาของ metal regurgitation ให้เข้าใจมันมากขึ้นสักนิดนึงก่อนที่จะไปต่อนะฮะคือ metal valve เนี่ยเป็นอวัยวะที่มีหลายองค์ประกอบมากนะครับมีตั้งแต่ส่วนที่เป็น fibrous component นะฮะที่เป็นแผ่นอยู่ด้านบนแล้วก็มี chordae tendineae นะครับที่เป็น tendinous part แล้วก็ muscular part ที่เรียกว่า papillary muscle นะฮะเวลาตรวจคนไข้ไปในการตรวจร่างกายอาจจะแยกปัญหาที่เกิดจากแต่ละส่วนได้ยากนะฮะแต่ถ้าเกิดได้รับการยืนยันโรคเช่นจากการทำ echocardiography แล้วเนี่ยทุกคนจะเคยเห็นคำต่อไปนี้นะฮะคือสิ่งที่เรียกว่า primary mitral regurgitation กับ secondary mitral regurgitation นะครับซึ่งในทาง cardiology เนี่ยหมายถึง primary mitral regurgitation เนี่ยหมายถึงปัญหาที่เกิดขึ้นที่ไม่ได้เกิดจาก muscle นะฮะซึ่งการแก้ไขโรคต่อไปนี้เนี่ยถ้าเกิดมี indication หรือมีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดเนี่ยการผ่าตัดก็จะช่วยนะฮะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ไปเจอ echo report ที่บอกว่าคนไข้เป็น secondary mitral regurgitation เนี่ยก็ให้เตรียมตัวไว้ว่าโรคนี้คนไข้อาจจะไม่จำเป็นต้องเซอร์เจอรี่เพราะการแก้ไขคือต้องแก้ไข muscle นะครับเช่นการปรับยาเพื่อให้ muscle แข็งแรงขึ้นหรือว่าการทำPCI การทำ revascularization การเปิดเส้นเลือดในกรณีที่คนไข้เป็น ischemic heart disease นะฮะ ส่วน cause ของ mitral regurgitation อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูของพวก primary MR นะครับเช่นคนไข้ที่เป็น acute mitral myocardial infarction ก็สามารถถ้าเกิดไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีก็สามารถทำให้ papillary muscle ขาดได้เลยนะฮะที่เจอบ่อยแถวโรงพยาบาลมหาราชอีกก็คือ infective endocarditis นะครับอันนี้คือเชื้อที่เกาะกินวาล์วจนยุ่ยหมดแล้วก็รั่วไปนะครับบางคนก็มีปัญหาเรื่อง elasticity ความยืดหยุ่นของวาล์วแล้วก็เกิด acute caudal rupture ซึ่งอาจจะเกิดจาก degenerative change นะก่อนจะจบตอนนี้ผมขอ wrap up การแยก systolic murmur นะฮะด้วยความที่ systolic murmur เนี่ย common มากแล้วก็มีความสับสนอยู่บ่อยว่าแล้วตรวจแล้วตกลงอะไรเป็นอะไรกันแน่นะครับผมจะพูดถึงแค่ของที่เจอบ่อย 3-4 อันนะครับก็คือ aortic stenosis mitral regurgitation การตรวจของ hemic หรือ innocent murmur แล้วก็ ventricular septal defect นะครับอันนี้ผมพยายามทำให้simplify ที่สุดซึ่งอาจจะมีข้อโต้แย้งได้บ้างมี discussion point ก็ยินดี discuss กันได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ก็เอาฟีเจอร์ของ Aortic Stenosis ก่อนผมจะพูดถึงเสียงล้วนๆนะฮะเพราะว่าบางทีคนก็วางสเต็ปไปแล้วแล้วก็อยากให้จบด้วยการทำใช้สเต็ปที่เดียวอะฮะบางทีก็ไม่ได้ไปตรวจ peripheral side ก็อันนี้เป็นวิธีที่ผมแนะนำนะฮะ Aortic Stenosis เนี่ยพื้นที่จริงๆของมันก็คือตรง upper sternal border ใช่ไหมฮะอันนี้คือพื้นที่ของ aortic valve แล้วก็อันที่ผมบอกว่ามันมี radiation to neck แต่บางทีก็ radiate ลง apex ได้ที่เรียกว่าการระวะแดง phenomenon ซึ่งอันนี้เป็นตัวที่ทำให้ดีเข้าใจผิดระหว่าง AS aortic stenosis กับ mitral regurgitation นะฮะส่วน mitral regurgitation เนี่ยก็พื้นที่ของมันก็คือที่ apex เนาะเกิดขึ้นตอน systole เพราะว่า apex เป็น mitral area นะฮะซึ่งคลาสสิกที่ผมบอกเมื่อตะกี้เนี่ยก็คือเสียงเนี่ยเดินทางออกด้านหลังเพื่อไปหา left atrium radiate ออก axilla ไปซึ่งอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในกรณีที่เป็น anterior leaflet disease เป็น anterior leaflet prolapse นะฮะเพราะว่า mitral valve เนี่ยมันมี2 leaflet มีอยู่เป็น anterior กับ posterior leaflet การ prolapse ของแต่ละ leaflet เนี่ยจะมีทิศทางการ radiate หลักไม่เหมือนกันคือคลาสสิกเขาก็ radiate ออก axilla กันทั้งคู่นั่นแหละฮะแต่ถ้าเกิดเจอ posterior leaflet prolapse เนี่ยบางทีเขา radiate มาที่ parasternal area ได้นะฮะก็อาจจะยังได้ยินที่ axilla อยู่แต่ก็ได้ยินที่ parasternal area ด้วย
อันนี้เป็นความทริกกี้ของ vital regurgitation ที่เราเจอได้แล้วเป็นว่าถ้าเอาแบบคลาสสิกเลยก็คือได้ยินที่ axilla นั่นแหละฮะhemic หรือ innocent murmur นะฮะก็คือที่เราพูดถึงกันในเอพิโซด2นะครับก็คือได้ยินที่ basal part เป็นตอนที่เลือดออกจาก ventricle ไปหา aorta จาก RV ออก PA ผ่าน great vessel ในสถานะที่มี hyperdynamic state นะครับ hemic หรือ innocent murmur จะอยู่ที่ basal part ของ heart ซึ่งก็คือด้านบนนะครับโดยที่ radiation อาจจะไม่ชัดเจนบวกกับ setting ที่เราเจอ hyperdynamic state นะฮะส่วน ventricular septal defect นะฮะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็น VSD ขนาดใหญ่เนี่ยก็มักจะได้รับการแก้ไขตั้งแต่childhood นะฮะตั้งแต่สมัยเด็กถ้าเกิดจะเจอใน adult ก็มักจะเป็นกรณีที่เป็นรูเล็กนะครับซึ่งแนวของ interventricular septum เนี่ยถ้าลากกันตาม surface anatomy น่าจะอยู่แถวๆนี้ฮะก็คืออยู่ตรง parasternal area และการเกิดรูตรงไหนก็จะเกิดเสียงตรงนั้นถ้าเกิดเป็นรูเล็กก็อาจจะเจอทริลนะฮะแล้วเสียงก็จะค่อนข้างดังวิ่งขึ้นวิ่งลงได้บ้างแต่ก็จะไม่ได้ radiate ออก axilla อย่างนี้ไม่ไปนะฮะขึ้นคองั้นก็ไม่ไปเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อสังเกตของ ventricular septal defect SCM อันนี้ผมใส่เกินมานะครับตัดทิ้งไปเพราะนั้นเอาแค่4อันนี้นะครับ ASMR Hemic หรือ Innocent Murmur แล้วก็ VSD นะครับทีนี้ถ้าเกิดเราได้ยินลองคิดตามดูว่าถ้าเกิดเราได้ยิน Systolic Murmur ที่ Apex มันสามารถเกิดจากอะไรได้บ้างนะฮะหนึ่งก็คือเอาตรงไปตรงมาก็คือเป็น mitral regurgitation พื้นที่ของมันเองใช่ไหมฮะซึ่งอาจจะ radial axilla แต่ก็ถ้าเกิดเราไม่ได้ฟัง axilla เนี่ยก็อาจจะไม่ได้มั่นใจนะก็เป็น MR นะฮะอย่าลืมว่า aortic stenosis เนี่ยก็ radiate ลงมาได้ที่ผมบอกว่าโดนหลอกกันมานักต่อนักแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยพื้นที่ที่ผมแนะนำให้เกิดการฟังขึ้นก็คือ axilla แล้วก็ carotid นะครับเพื่อที่จะ differentiate ระหว่าง AS กับ MR นะครับผมอันนี้คือวิธีการแยก2อันนี้นะฮะสำหรับ hemic ก็อยู่ตรงนั้นแหละฮะถ้าเกิดเราได้ยินที่ basal part ก็คือได้ยินที่2บริเวณนี้นะฮะเป็นอะไรได้บ้างถ้าคิดกันตรงไปตรงมาที่สุดก็คือเป็น aortic stenosis ก็คือพื้นที่ของมันซึ่ง radiate ขึ้นคอใช่ไหมครับแต่บางทีเนี่ยก็คือเราได้ยินเป็นเสียงที่ radiate มาจาก MR ซึ่ง radiate มาไกลมากที่ผมบอกว่าเกิดจาก posterior riblet prolapse เมื่อตะกี้นี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเอาชัวร์นะครับได้ยินที่ basal part ก็อย่าเพิ่งมั่นใจมากก็เป็น AS นะครับไปฟังคอสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะฮะเพื่อที่จะได้แยก hemic หรือ innocent murmur ด้วยเพราะ innocent murmur ก็จะไม่ radiate นะครับ ส่วน VSD ก็จะอยู่ตรงแถว parasternal area โดยที่ไม่ radiate ออก vessel ไหนหรือว่า chamber ไหนเป็นพิเศษสักเท่าไหร่นะฮะ wrap up สำหรับเอพิโซดนี้นะฮะ systolic murmur เนี่ยอย่าลืมว่ามี physiologic systolic murmur เช่น hemic หรือว่า innocent murmur ได้อยู่นะครับแต่อาจจะเป็น pathologic murmur ก็ได้นี่เป็นความยากของการประเมิน systolic murmur นะฮะไม่แนะนำให้ฟังพื้นที่เดียวนะครับอย่างที่ผมทำไดอะแกรมให้ดูเมื่อตะกี้นี้นะครับมันมักจะไม่พอนะครับเพราะว่าเสียงมัน radiate ทับซ้อนกันไปมาได้นะครับควรใช้ peripheral size แล้วก็ฟังหลายๆที่เพื่อที่จะเอา radiation pattern มาช่วยว่ามันน่าจะเป็นอะไรกันแน่นะครับอย่าลืมฮะ systolic murmur ในทางปฏิบัติผมฟังคอและ axilla เสมอนะครับเพื่อที่จะเช็คว่าตกลงเป็น AS หรือว่า mitral regurgitation กันแน่นอกจากการใช้ peripheral size และก่อนที่จะ conclude systolic murmur เป็นโรคใดๆก็ตามถามตัวเองทุกครั้งว่านี่ใช่ hemic murmur หรือเปล่านะด้วยการต่อไปนี้ฮะลองพิจารณาดูว่าคนไข้มี hyperdynamic state ไหม anemia pregnancy thyrotoxicosis sepsis acute bleeding ใดๆก็ตามถ้ามีและบวกกับ pattern ของ murmur ที่ไม่มี radiation ชัดเจนให้ลองจัดการ hyperdynamic state นั้นก่อนแล้วมาฟังใหม่ฮะ อันนี้เป็นวิธีที่น่าจะอาจจะใช้เวลาสักหน่อยแต่น่าจะช่วยได้มากนะฮะยิ่งในกรณีที่เราไม่ได้ต้องรีบรู้นักว่าเขามี valvular heart disease จริงๆหรือเปล่าจริงๆเขาไม่ได้มีอาการของ valvular heart disease เขาเป็นอาการของโรคที่เป็นสาเหตุของ hyperdynamic state แล้วก็ค่อยๆแก้ไขแล้วก็ฟังใหม่ก็ได้นะฮะอันนี้คือจบเอพิโซดนี้นะครับสำหรับคนที่ไหวไปต่อเอพิโซดต่อไปได้เลยครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการพักสมองหน่อยก็เราไปพักผ่อนแล้วก็ค่อยมาโหลดเอพิโซดต่อไปดูกันครับเจอกันครับ